ไม่ยากอย่างที่คิดเลยแต่ที่เหนื่อยเพราะใจเราไม่รู้จักวางไม่รู้จักเงียบและไม่รู้จักลืมหลายคนใช้พลังชีวิตไปกับการอธิบายตัวเองให้คนที่ไม่เข้าใจใช้หัวใจไปแบกเรื่องที่ควรปล่อยและใช้ความจำไปจมกับอดีตที่แก้ไขไม่ได้ถ้าคุณกำลังรู้สึกหนักกำลังสับสนหรือกำลังเหนื่อยกับผู้คนและความคิดของตัวเองขอให้หยุดฟังสักครู่เพราะหลักธรรมสั้นๆเพียง3ข้อนี้อาจเปลี่ยนวิธีมองชีวิตของคุณไปตลอดกาลขอเจริญพรทุกท่านมาพบกันอีกครั้งช่องธรรมะใจสงบเมื่อพบธรรมวันนี้เราจะพิจารณาธรรมที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งชีวิตไม่ยากถ้ารู้3ข้อนี้ 1. เงียบเมื่อควรเงียบพระพุทธเจ้าตรัสว่าวาจาที่ไม่พูดออกไปหากประกอบด้วยปัญญาย่อมเป็นวาจาที่สูงส่งการเงียบไม่ใช่ความอ่อนแอแต่คือการไม่ต่อเติมอกุศลเมื่อคำพูดนั้นไม่ก่อประโยชน์ไม่ถูกการไม่จริงไม่อ่อนโยนความเงียบคือศีลคือการรักษาใจไม่ให้ไหลไปตามอารมณ์ 2. วางเมื่อควรวางความทุกข์ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เรามีแต่เกิดจากการยึดถือพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าทุกสิ่งไม่เที่ยงเมื่อเราฝืนแบกสิ่งที่ควรปล่อยใจก็หนักเมื่อรู้จักวางใจจึงเบาการวางไม่ใช่การหนีแต่คือการเห็นตามความจริงว่าบางเรื่องแก้ไม่ได้บางคนเปลี่ยนไม่ได้และบางความคาดหวังควรคืนให้ธรรมชาติ 3. ลืมเมื่อควรลืมการลืมในทางธรรมไม่ใช่การปฏิเสธอดีตแต่คือการไม่เอาอดีตมาทำร้ายปัจจุบันพระพุทธเจ้าสอนให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะเพราะความทุกข์จำนวนมากเกิดจากการคิดซ้ำจำซ้ำและเจ็บซ้ำเมื่อรู้จักลืมสิ่งที่ควรลืมใจจะมีพื้นที่ให้สติและปัญญาเติบโตเงียบอย่างมีสติวางอย่างมีปัญญาลืมอย่างมีเมตตาต่อตนเอง3ข้อนี้ไม่ต้องใช้เงินไม่ต้องใช้ใครอนุญาตแต่ต้องใช้การฝึกใจและเมื่อใจเริ่มเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตจะค่อยๆเปลี่ยนตามธรรมะไม่เคยทำให้ชีวิตซับซ้อนมีแต่กิเลสที่ทำให้ใจเราหนักเกินความจำเป็นเมื่อพิจารณาให้ลึกลงไปตามคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้ง3ข้อนี้ไม่ใช่เพียงคำคมเพื่อปลอบใจแต่คือแนวทางปฏิบัติที่ตัดเหตุแห่งทุกข์โดยตรงเงียบเมื่อควรเงียบคือการมีสัมมาวาจาเพราะคำพูดจำนวนมากทำให้เกิดเวรเกิดโทสะเกิดความแตกแยกทั้งที่ถ้าเราเงียบแล้วรู้เท่าทันอารมณ์กิเลสจะไม่ถูกขยายใจจะไม่ฟุ้งซ่านและปัญญาจะมีที่ตั้งผู้มีปัญญาไม่ได้พูดทุกเรื่องที่คิดแต่จะคิดทุกคำก่อนพูดเพราะรู้ว่าคำพูด1 คำอาจสร้างบาปหรือสร้างบุญได้ทั้งชีวิตวางเมื่อควรวางคือการเข้าใจอริยสัจเมื่อมีการยึดถือก็ต้องมีทุกข์ไม่มีใครในโลกนี้หลีกหนีความพลัดพรากได้ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นคนที่รักตำแหน่งชื่อเสียงหรือความคาดหวังพระพุทธเจ้าทรงสอนให้เห็นความจริงนี้ด้วยปัญญาไม่ใช่ด้วยการฝืนใจเมื่อเราเห็นตามจริงว่าทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัยไม่อยู่ในอำนาจบังคับใจจะค่อยๆคลายการวางจึงไม่ใช่การเสียแต่คือการได้อิสระจากความแบกลืมเมื่อควรลืมคือการไม่ปรุงแต่งทุกข์ซ้ำในใจอดีตเป็นเพียงสังขารที่ดับไปแล้วแต่เรามักชุบชีวิตมันขึ้นมาด้วยความคิดพระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ไม่ตามคิดถึงอดีตไม่เพ้อฝันถึงอนาคตผู้นั้นย่อมตั้งมั่นอยู่ในธรรมการลืมในที่นี้คือการไม่ให้อดีตมาครอบงำสติไม่ปล่อยให้ความผิดพลาดเก่ากลายเป็นโซ่ตรวนทางใจเมื่อเราลืมอย่างมีปัญญาใจจะโปร่งใจจะเบาและพร้อมรับความจริงของปัจจุบัน3ข้อนี้สัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้งเมื่อเงียบใจจะเห็นเมื่อเห็นใจจะวางเมื่อวางใจจะลืมได้โดยไม่ฝืนทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องของใครอื่นแต่เป็นเรื่องของใจเราเองพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้หนีโลกแต่สอนให้ใจไม่ติดโลกเมื่อใจไม่ติด
ชีวิตภายนอกจะค่อยๆสงบตามแม้ยังอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายใจก็ไม่หวั่นไหวและนี่คือรากฐานของความพ้นทุกข์ที่แท้จริงเมื่อใจเริ่มฝึกตามหลัก3 ข้อนี้อย่างสม่ำเสมอการเปลี่ยนแปลงจะไม่เกิดขึ้นฉับพลันแต่จะค่อยๆลึกค่อยๆแน่นเงียบเมื่อควรเงียบจะทำให้เราเห็นชัดว่าปัญหาหลายอย่างไม่ได้ต้องการคำตอบแต่ต้องการสติเมื่อไม่รีบพูดไม่รีบโต้ไม่รีบตัดสินใจจะไม่ถูกอารมณ์พาไปพระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้จักอดกลั้นเพราะความอดกลั้นคือเครื่องเผากิเลสไม่ใช่การกดข่มแต่คือการรู้เท่าทันเมื่อเงียบอย่างมีสติใจจะไม่สร้างกรรมใหม่เพิ่มเข้าไปในเรื่องเดิมการวางเมื่อควรวางคือการยอมรับความจริงตามไตรลักษณ์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนเมื่อเข้าใจเช่นนี้เราจะไม่คาดหวังเกินเหตุไม่บีบคั้นชีวิตให้เป็นไปตามใจพระพุทธเจ้าตรัสว่าสิ่งใดไม่ควรยึดสิ่งนั้นย่อมนำทุกข์มาให้การวางจึงเป็นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเมื่อไม่ยึดใจก็ไม่ร้อนเมื่อไม่ร้อนปัญญาก็เกิดและเมื่อปัญญาเกิดการตัดสินใจในชีวิตจะตรงทางมากขึ้นโดยไม่ต้องฝืนลืมเมื่อควรลืมคือการไม่เลี้ยงกิเลสด้วยความทรงจำซ้ำๆหลายคนทุกข์ไม่ใช่เพราะเหตุการณ์นั้นรุนแรงแต่เพราะใจย้อนกลับไปคิดซ้ำแล้วซ้ำอีกพระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่าความคิดที่ปรุงแต่งคือเหตุแห่งทุกข์เมื่อเราฝึกอยู่กับลมหายใจอยู่กับกายและใจในปัจจุบันอดีตจะค่อยๆหมดอำนาจการลืมจึงไม่ใช่การหนีความจริงแต่คือการคืนใจให้กับปัจจุบันขณะเมื่อเงียบได้วางเป็นและลืมถูกจุดใจจะค่อยๆตั้งมั่นไม่หวั่นไหวต่อคำคนไม่ไหลไปตามเหตุการณ์แม้ชีวิตยังต้องทำงานยังต้องพบผู้คนยังต้องเผชิญปัญหาแต่ใจจะไม่จมไม่จุกไม่แตกสลายนี่คือผลของการปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันไม่ต้องรอเข้าวัดไม่ต้องรอเวลาว่างแต่เริ่มได้ทันทีที่ใจรู้เท่าทันตัวเองและเมื่อใจเริ่มเป็นอิสระจากการยึดความสงบจะไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปในชีวิตจริงเราจะเห็นได้ชัดว่าคนที่พูดมากในยามโกรธมักเสียใจภายหลังคำพูดเพียงไม่กี่วินาทีอาจทำลายความสัมพันธ์ที่สร้างมาทั้งชีวิตพระพุทธเจ้าจึงทรงสอนให้มีสติคุมวาจาเหมือนพ่อค้าที่รู้คุณค่าของทรัพย์ไม่เอาของมีค่ามาโยนทิ้งโดยไม่จำเป็นการเงียบเมื่อควรเงียบจึงเปรียบเหมือนการหยุดไฟก่อนลามหลายครอบครัวแตกแยกหลายมิตรภาพสิ้นสุดไม่ใช่เพราะเรื่องใหญ่แต่เพราะไม่มีใครยอมเงียบให้ใจก่อนในที่ทำงานก็เช่นกันหลายคนแบกความคาดหวังจากหัวหน้าแบกคำวิจารณ์จากเพื่อนร่วมงานกลับบ้านไปก็ยังคิดวนซ้ำนอนไม่หลับใจไม่สงบถ้าเข้าใจหลักวางเมื่อควรวางจะเห็นว่าคำพูดของคนอื่นเป็นเพียงเสียงไม่ใช่ความจริงทั้งหมดพระพุทธเจ้าสอนให้รู้จักแยกสิ่งที่ควบคุมได้กับควบคุมไม่ได้สิ่งที่ควบคุมไม่ได้ให้วางสิ่งที่ควบคุมได้ให้ทำด้วยสติเมื่อวางความคาดหวังเกินเหตุใจจะไม่ถูกงานกลืนชีวิตจะมีสมดุลมากขึ้นส่วนการลืมเมื่อควรลืมชัดเจนมากในเรื่องความผิดพลาดของตนเองบางคนพลาดเพียงครั้งเดียวแต่ลงโทษตัวเองไปทั้งชีวิตพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าความผิดที่รู้แล้วแก้ย่อมเป็นครูไม่ใช่โทษถ้าเรายังเอาอดีตมาฟาดใจซ้ำๆก็เหมือนคนถูกลูกศรดอกเดียวแล้วยิงซ้ำตัวเองอีกการลืมจึงไม่ใช่การไม่รับผิดชอบแต่คือการไม่ซ้ำเติมใจเพื่อให้มีแรงเดินต่อในทางที่ถูกต้องเมื่อเงียบเป็นวางได้และลืมถูกจุดชีวิตประจำวันจะเบาลงอย่างเห็นได้ชัดเราอาจยังเจอคนพูดไม่ดีงานไม่เป็นดังใจเหตุการณ์ไม่ยุติธรรมแต่ใจจะไม่พังตามพระพุทธเจ้าทรงสอนให้ชนะโลกด้วยธรรมไม่ใช่ด้วยอารมณ์
เมื่อใจตั้งอยู่ในธรรมแม้โลกจะวุ่นวายใจกลับนิ่งและจากความนิ่งนั้นปัญญาจะนำทางชีวิตไปสู่ความสงบที่แท้จริงเมื่อเราฝึก3 ข้อนี้อย่างต่อเนื่องใจจะเริ่มเห็นความจริงของชีวิตชัดขึ้นโดยไม่ต้องมีใครมาบอกเงียบเมื่อควรเงียบทำให้เราได้ยินเสียงของใจตนเองได้เห็นกิเลสที่เคยถูกคำพูดกลบไว้พระพุทธเจ้าทรงสอนให้มีสติเป็นยามเฝ้าประตูใจเพราะถ้าประตูใจไม่ดีความโลภความโกรธความหลงจะไหลเข้าออกอย่างเสรีเมื่อเราหยุดพูดในยามที่อารมณ์ยังร้อนสติจะมีโอกาสทำงานปัญญาจะเริ่มแยกแยะว่าเรื่องใดควรปล่อยให้ผ่านไปเรื่องใดควรเก็บมาเรียนรู้ความเงียบจึงไม่ใช่ความว่างเปล่าแต่เป็นพื้นที่ให้ธรรมเกิดการวางเมื่อควรวางจะทำให้เราเข้าใจคำว่าเบาอย่างแท้จริงหลายคนคิดว่าการวางคือการยอมแพ้แต่ในทางธรรมคือการยอมรับความจริงตามเหตุปัจจัยพระพุทธเจ้าทรงชี้ว่าสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดาเมื่อเราเห็นเช่นนี้ใจจะไม่ดึงรั้งสิ่งที่กำลังเปลี่ยนไม่ฝืนรักษาสิ่งที่กำลังจะไปการวางจึงเป็นปัญญาที่ช่วยรักษาใจไม่ให้แตกสลายแม้ต้องสูญเสียแม้ต้องผิดหวังใจก็ยังตั้งมั่นอยู่ได้โดยไม่หลงโทษตนเองหรือผู้อื่นการลืมเมื่อควรลืมเป็นการตัดวงจรทุกข์ที่ซ่อนอยู่ในความจำหลายครั้งความทุกข์ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้แต่เกิดจากความคิดที่ย้อนกลับไปหาเรื่องเดิมพระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้เท่าทันสังขารเพราะความคิดเป็นเพียงสิ่งปรุงแต่งไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราเมื่อเห็นว่าความคิดเกิดแล้วดับใจจะไม่ตามไปจับการลืมจึงเป็นผลของการมีสติไม่ใช่การฝืนลืมเมื่อสติมั่นคงอดีตจะค่อยๆจางไปเองโดยไม่ต้องผลักไสเมื่อทั้ง3 ข้อนี้ทำงานร่วมกันชีวิตจะไม่ต้องใช้แรงต้านมากเหมือนเดิมเราไม่ต้องเอาชนะใครไม่ต้องพิสูจน์อะไรเพียงรักษาใจให้อยู่ในทางที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้คือรู้คือวางคือปล่อยความสงบจะไม่ใช่สิ่งที่ต้องค้นหาแต่จะเป็นสภาพของใจที่ค่อยๆปรากฏขึ้นท่ามกลางชีวิตธรรมดาที่ยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่ฝืนธรรมเมื่อใจเริ่มเดินตามทางนี้อย่างมั่นคงเราจะค่อยๆเห็นความต่างระหว่างคนที่ใช้ชีวิตด้วยอารมณ์กับคนที่ใช้ชีวิตด้วยธรรมเงียบเมื่อควรเงียบจะทำให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อของคำพูดคนอื่นไม่ต้องชนะคารมเพื่อแพ้ใจตัวเองพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าผู้ใดระงับความโกรธได้ผู้นั้นชื่อว่าชนะเพราะชัยชนะภายนอกยังพาเวรมาแต่ชัยชนะภายในพาใจให้พ้นเวรเมื่อเราเลือกเงียบแทนการโต้ใจจะไม่สั่นสะเทือนและไม่สร้างเหตุแห่งทุกข์ใหม่เพิ่มเข้าไปการวางไม่ควรวางจะทำให้เราไม่ถูกอดีตและอนาคตฉุดรั้งหลายคนหมดแรงชีวิตเพราะแบกเรื่องที่ผ่านไปแล้วหรือกังวลกับเรื่องที่ยังมาไม่ถึงพระพุทธเจ้าทรงชี้ชัดว่าความทุกข์เกิดที่ใจไม่ใช่ที่เหตุการณ์เมื่อเราเห็นตามจริงว่าสิ่งใดเกินอำนาจควบคุมก็ปล่อยคืนธรรมชาติใจจะไม่ฝืนไม่ต้านไม่ดิ้นการวางจึงเป็นการยืนอยู่กับความจริงอย่างสงบไม่หลอกตัวเองไม่โทษใครและไม่ทำร้ายใจตนเองด้วยความคาดหวังเกินเหตุการลืมเมื่อควรลืมคือการไม่ปล่อยให้ความจำกลายเป็นเครื่องจองจำใจพระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้จักปล่อยวางความคิดที่ไม่เป็นกุศลเพราะความคิดที่ไม่จบคือเชื้อไฟของความทุกข์เมื่อเรามีสติรู้ทันว่าความคิดเป็นเพียงสังขารที่เกิดแล้วดับใจจะไม่วิ่งตามไม่ต่อเติมเรื่องราวการลืมจึงเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเหมือนใบไม้ที่ร่วงเมื่อถึงเวลาไม่ต้องดึงไม่ต้องฝืนเมื่อเงียบเป็นวางได้และลืมอย่างถูกทางใจจะเริ่มตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบันไม่หวั่นไหวตามเสียงนินทาไม่เอ็นเอียงตามคำสรรเสริญพระพุทธเจ้าทรงสอนให้วางใจเป็นกลางต่อโลกธรรมเพราะโลกหมุนด้วยการได้และเสียยกและตกเมื่อใจไม่ไหลไปตามโลกธรรมชีวิตจะไม่เหนื่อยโดยไม่จำเป็นแม้ต้องเผชิญปัญหาใจก็ยังตรงยังนิ่งและยังเดินต่อไปในทางที่ไม่เพิ่มทุกข์ให้ตนเองและผู้อื่น
เมื่อเรามองชีวิตด้วยสายตาของธรรมมากขึ้นจะเข้าใจว่าความสงบไม่ได้เกิดจากการจัดการโลกภายนอกให้เรียบร้อยแต่เกิดจากการจัดการใจให้รู้ทางเงียบเมื่อควรเงียบคือการไม่เปิดช่องให้กิเลสครอบงำเพราะทุกครั้งที่ใจถูกยั่วยุแล้วรีบตอบโต้สติจะหลุดปัญญาจะหายพระพุทธเจ้าทรงสอนให้ระวังอินทรีย์ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงถ้าใจเผลอไหลตามทุกข์จะเกิดทันทีแต่ถ้าเราหยุดรู้และเงียบใจจะไม่ถูกดึงไปเป็นทาสของอารมณ์ความนิ่งนี้เองที่เป็นกำลังของผู้มีธรรมการวางเมื่อควรวางเป็นการรู้จักประมาณในชีวิตไม่เอาใจไปผูกกับทุกเรื่องไม่แบกความคาดหวังของคนทั้งโลกไว้บนบ่าเดียวพระพุทธเจ้าทรงสอนให้เห็นเหตุและผลอย่างตรงไปตรงมาทำเหตุให้ดีส่วนผลปล่อยให้เป็นหน้าที่ของธรรมเมื่อเราทำดีที่สุดแล้วแต่ผลไม่เป็นดังใจการวางคือการรักษาใจไม่ให้แตกไม่ใช่การละทิ้งความเพียรแต่คือการไม่เอาความเพียรไปผสมกับความยึดเมื่อไม่ยึดใจจะไม่บอบช้ำแม้ต้องผิดหวังหลายครั้งก็ยังลุกขึ้นเดินต่อได้การลืมเมื่อควรลืมคือการไม่พาใจย้อนกลับไปติดกับดักเดิมพระพุทธเจ้าทรงสอนให้เห็นว่าความคิดทั้งหลายไม่ใช่ตัวตนเป็นเพียงสภาวะที่เกิดแล้วดับถ้าเราไม่รู้เท่าทันความคิดจะพาใจกลับไปเจ็บซ้ำในเรื่องเดิมแต่เมื่อมีสติเราจะเห็นว่าอดีตเป็นเพียงเงาไม่มีพลังทำร้ายเราได้ถ้าใจไม่เข้าไปจับการลืมจึงเป็นผลของการรู้ทันไม่ใช่การบังคับใจให้ลืมเมื่อรู้ทันบ่อยๆอดีตจะค่อยๆ คลายอำนาจลงเองเมื่อ3ข้อนี้ฝังแน่นในใจชีวิตจะค่อยๆเรียบง่ายโดยไม่ต้องตัดใครออกจากชีวิตไม่ต้องหนีปัญหาแต่ใจจะรู้จักอยู่เหนือปัญหาพระพุทธเจ้าทรงสอนให้พ้นทุกข์ด้วยปัญญาไม่ใช่ด้วยการเปลี่ยนโลกเมื่อใจมีธรรมเป็นที่พึ่งไม่ว่าชีวิตจะพาไปอยู่ตรงไหนใจก็ยังมีหลักยังมีทางและยังมีความสงบเป็นพื้นฐานของการดำรงอยู่ทุกลมหายใจเมื่อใจซึมซับหลักธรรมทั้ง3ข้อนี้จนกลายเป็นวิถีชีวิตเราจะเริ่มเห็นว่าความทุกข์ที่เคยคิดว่าใหญ่แท้จริงเกิดจากการไม่รู้จักหยุดใจเงียบเมื่อควรเงียบคือการหยุดกระแสอารมณ์ก่อนจะไหลแรงพระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้จักกาละเพราะแม้คำจริงถ้าพูดผิดเวลาก็ยังเป็นเหตุแห่งทุกข์เมื่อเราเลือกเงียบในยามที่ใจยังไม่นิ่งเราไม่ได้เสียเปรียบใครแต่กำลังรักษาใจให้พ้นจากการปรุงแต่งความเงียบจึงเป็นเหมือนเขื่อนที่กั้นน้ำเชี่ยวไม่ให้ไหลท่วมใจจนเสียหลักการวางเมื่อควรวางทำให้เราเข้าใจคำว่าเพียงพอหลายคนเหนื่อยเพราะใจไม่รู้จักพออยากให้ทุกอย่างเป็นดังใจอยากให้ทุกคนเข้าใจตนพระพุทธเจ้าทรงชี้ว่าความอยากไม่มีที่สิ้นสุดยิ่งตามยิ่งทุกข์เมื่อเราวางความอยากที่เกินเหตุใจจะกลับมาอยู่กับสิ่งที่มีสิ่งที่เป็นการวางจึงไม่ใช่การตัดใจแบบแข็งกระด้างแต่คือการอ่อนโยนกับความจริงยอมรับว่าบางสิ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปตามธรรมดาไม่จำเป็นต้องฉุดรั้งไว้ให้เจ็บยาวการลืมเมื่อควรลืมเป็นการให้โอกาสใจได้เริ่มใหม่ทุกวันพระพุทธเจ้าทรงสอนให้เห็นว่าทุกขณะคือของใหม่ถ้าใจไม่แบกอดีตมาปนหลายคนยังใช้ชีวิตวันนี้ด้วยบาดแผลเมื่อวานทั้งที่เหตุการณ์นั้นจบไปแล้วเหลือเพียงความจำที่ใจไม่ยอมวางเมื่อเรารู้ทันว่าความจำเป็นเพียงสัญญาไม่ใช่ความจริงที่ต้องแบกใจจะค่อยๆ คลายการลืมจึงไม่ใช่การหนีอดีตแต่คือการไม่ให้มันมาคุมปัจจุบันเมื่อเงียบเป็นวางได้และลืมอย่างมีสติใจจะเริ่มเป็นอิสระจากการถูกดึงไปตามโลกไม่หวั่นไหวกับคำชมไม่จมกับคำนินทาพระพุทธเจ้าทรงสอนให้ตั้งอยู่ในอุเบกขาเพราะใจที่เป็นกลางคือใจที่เห็นตามจริงเมื่อใจไม่เอ็นเอียงการดำเนินชีวิตจะตรงจะมั่นคงและจะไม่สร้างทุกข์ซ้ำให้ตนเองโดยไม่จำเป็นแม้โลกยังเปลี่ยนแม้ผู้คนยังไม่แน่นอนแต่ใจจะมีหลักมีธรรมและมีพลังเงียบที่คอยประคองชีวิตให้เดินต่อไปอย่างไม่หลงทางเมื่อใจค่อยๆตั้งอยู่บนหลักนี้
เราจะเห็นว่าความสงบไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลของเหตุที่ทำถูกทางเงียบเมื่อควรเงียบคือการรู้จักหยุดก่อนใจจะไหลเพราะทุกครั้งที่อารมณ์เกิดถ้าเราไม่ตามไม่ต่อไม่เติมอารมณ์นั้นจะดับเองตามธรรมชาติพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าสิ่งใดเกิดขึ้นเพราะเหตุสิ่งนั้นย่อมดับไปเพราะเหตุดับความเงียบจึงเป็นการตัดเหตุไม่ให้ความโกรธความเสียใจเติบโตเมื่อไม่เติบโตใจก็ไม่บานปลายไปสู่คำพูดและการกระทำที่ต้องกลับมาเสียใจภายหลังความเงียบในทางธรรมจึงเป็นพลังที่คุ้มครองใจอย่างลึกซึ้งการวางเมื่อควรวางคือการไม่ฝืนธรรมชาติของชีวิตหลายคนเจ็บปวดเพราะพยายามบังคับสิ่งที่เปลี่ยนไปแล้วพระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่าความยึดถือคือรากของทุกข์ไม่ว่าจะยึดในคนยึดในความสำเร็จหรือยึดในภาพลักษณ์ของตนเองเมื่อสิ่งเหล่านั้นสั่นคลอนใจก็สั่นตามการวางจึงเป็นการคืนใจให้ความจริงไม่ใช่การทอดทิ้งหน้าที่แต่คือการทำหน้าที่โดยไม่เอาใจไปผูกกับผลเมื่อทำเหตุด้วยสติและเมตตาผลจะเป็นอย่างไรก็ยอมรับได้เพราะใจไม่ได้ฝากความสุขทั้งหมดไว้ที่ผลนั้นเพียงอย่างเดียวการลืมเมื่อควรลืมคือการไม่หล่อเลี้ยงทุกข์ด้วยการคิดซ้ำพระพุทธเจ้าทรงสอนให้เห็นว่าความคิดเป็นเพียงสภาวะหนึ่งไม่ใช่คำสั่งที่ต้องเชื่อทุกครั้งเมื่อใจเผลอย้อนกลับไปหาเรื่องเดิมถ้ามีสติรู้ทันความคิดนั้นจะอ่อนแรงลงการลืมจึงเกิดจากการไม่ให้อาหารกับความคิดเก่าไม่ใช่จากการกดข่มเมื่อไม่ให้อาหารความจำที่เคยข่มก็จะค่อยๆทื่อค่อยๆจางเปิดพื้นที่ให้ใจได้หายใจอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่เมื่อ3ข้อนี้ค่อยๆฝังแน่นใจจะไม่รีบตอบสนองต่อโลกเหมือนเดิมแต่จะค่อยๆเลือกตอบด้วยปัญญาพระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้จักประมาณรู้จักพอดีรู้จักหยุดเมื่อใจรู้จักหยุดชีวิตจะไม่เร่งไม่ฝืนไม่แหลมคมเกินไปแม้ต้องอยู่ท่ามกลางความไม่แน่นอนใจก็ยังตั้งมั่นอยู่กับธรรมไม่ไหลไปตามกระแสอารมณ์ของโลกและจากความตั้งมั่นนี้เองความสงบจะค่อยๆแผ่ซึมอยู่ในทุกอิริยาบถของชีวิตโดยไม่ต้องพยายามแสวงหาเพิ่มเติมในชีวิตของคนธรรมดาเราจะเห็นภาพนี้ชัดมากในช่วงที่มีปัญหาหนักเข้ามาพร้อมกันบางคนทะเลาะกับคนในบ้านงานก็ไม่ราบรื่นเงินก็ฝืดถ้าใจยังไม่รู้จักเงียบคำพูดจะกลายเป็นมีดที่กรีดซ้ำแผลเดิมพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าวาจาที่ไม่พูดในเวลาควรพูดยังดีกว่าพูดแล้วทำให้ใจตนและใจผู้อื่นร้อนหลายครั้งแค่เราหยุดพูด1 คืนปล่อยให้อารมณ์เย็นลงปัญหาที่ดูใหญ่จะเล็กลงเองนี่คือพลังของความเงียบที่เกิดจากสติไม่ใช่การหนีแต่คือการรอให้ปัญญาทำงานการวางเมื่อควรวางก็เห็นได้ในคนที่เคยผิดหวังซ้ำๆในเรื่องเดิมบางคนพยายามรักษาความสัมพันธ์ที่หมดเหตุไปแล้วยิ่งยื้อยิ่งเจ็บพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าเมื่อเหตุไม่ครบผลย่อมไม่เกิดถ้าเราฝืนอยู่กับสิ่งที่หมดเหตุแห่งความดีงามใจก็ต้องทุกข์เป็นธรรมดาการวางในทางธรรมคือการยอมรับว่าเราทำดีที่สุดแล้วส่วนที่เหลือไม่ใช่หน้าที่ของเราเมื่อวางได้ใจจะไม่ต้องใช้แรงต้านเหมือนวางของหนักลงจากบ่าแม้ยังเดินต่อแต่ไม่หลังค่อมเหมือนเดิมการลืมเมื่อควรลืมปรากฏชัดในคนที่เคยล้มเหลวบางคนสอบตกทำธุรกิจพลาดหรือเคยตัดสินใจผิดแล้วเอาเรื่องนั้นมาด่าว่าตัวเองทุกวันพระพุทธเจ้าทรงสอนให้ใช้ปัญญาเรียนรู้จากอดีตไม่ใช่จมอยู่กับอดีตถ้าเราจำเพื่อรู้เท่าทันนั่นคือปัญญาแต่ถ้าจำเพื่อซ้ำเติมนั่นคือกิเลสการลืมจึงเป็นการวางความคิดที่ไม่ก่อประโยชน์ไม่ใช่การลบประสบการณ์เมื่อไม่เอาความผิดพลาดมาเป็นตัวตนใจจะกล้าก้าวต่อโดยไม่หวาดกลัว
เมื่อเงียบได้ในยามควรเงียบ วางได้ในยามควรวาง และลืมได้ในยามควรลืม ชีวิตจะไม่ถูกอดีตลาก ไม่ถูกอารมณ์พา ไม่ถูกความคาดหวังบีบคั้น พระพุทธเจ้าทรงสอนให้พึ่งตนเองด้วยธรรม ไม่ใช่พึ่งเหตุการณ์ภายนอก เมื่อใจมีธรรมเป็นที่ตั้ง แม้ชีวิตจะเจอคลื่นแรง ใจก็ยังเหมือนเรือที่มีหางเสือ ไม่หลงทิศ ไม่แตกกลางทาง และยังค่อยๆพาตัวเองไปสู่ฝั่งแห่งความสงบได้อย่างมั่นคงและไม่หลงทาง เมื่อใจเริ่มคุ้นกับการปฏิบัติแบบนี้ในทุกวัน เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่มีความหมายมาก เช่น เวลาโดนตำหนิ ใจไม่กระโจนออกไปปกป้องตัวเองเหมือนก่อน แต่หยุดฟัง หยุดรู้แล้วเงียบ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ผู้มีสติย่อมรู้ก่อนว่าอารมณ์กำลังเกิด เมื่อรู้ทันตั้งแต่ต้น อารมณ์จะไม่พาไปไกล ความเงียบตรงนี้ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการไม่ยอมให้กิเลสชนะ เพราะคำพูดที่เกิดจากใจร้อนมักสร้างเหตุให้ต้องมาแก้ไขภายหลังเสมอ เมื่อใจฝึกวางได้มากขึ้น เราจะไม่คาดหวังกับคนรอบตัวเกินความเป็นจริง พ่อแม่เป็นมนุษย์ คู่ชีวิตเป็นมนุษย์ เพื่อนร่วมงานก็เป็นมนุษย์ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เห็นตามความจริงว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ถ้าเราเอาความคาดหวังไปวางบนคนอื่น ใจก็ต้องทุกข์เมื่อเขาทำไม่ได้ดั่งใจ การวางจึงเป็นการคืนความเป็นธรรมดาให้ชีวิตทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด แต่ไม่ผูกความสุขไว้กับการกระทำของผู้อื่น เมื่อวางได้ใจจะเบา ความสัมพันธ์จะไม่ตึง และเมตตาจะเกิดขึ้นโดยไม่ต้องฝืน การลืมเมื่อควรลืมจะทำให้ใจไม่ติดค้าง หลายคนใช้พลังชีวิตไปกับการย้อนคิดว่า ถ้าวันนั้นพูดอีกแบบ ถ้าวันนั้นเลือกอีกทาง ชีวิตคงไม่เป็นแบบนี้ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เห็นว่า ความคิดเช่นนี้ไม่ก่อประโยชน์ เพราะอดีตเปลี่ยนไม่ได้ แต่ปัจจุบันยังทำเหตุใหม่ได้เสมอ เมื่อเราหยุดให้อาหารกับความคิดเสียดาย ใจจะค่อยๆหันกลับมาอยู่กับสิ่งที่ทำได้ในวันนี้ การลืมจึงเป็นการปล่อยให้ใจกลับมามีพลังสร้างเหตุใหม่ที่ถูกต้อง เมื่อ3ข้อนี้ถูกฝึกซ้ำแล้วซ้ำอีก ชีวิตจะไม่ต้องใช้แรงมากเหมือนเดิม ไม่ต้องอธิบายตัวเองตลอดเวลา ไม่ต้องแบกทุกเรื่องมาไว้ในใจ ไม่ต้องโทษตัวเองกับเรื่องที่ผ่านไปแล้ว พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ดับทุกข์ที่เหตุ ไม่ใช่ดับที่ปลายเหตุ และเหตุของทุกข์ส่วนใหญ่ก็คือใจที่ไม่รู้จักเงียบ ไม่รู้จักวาง และไม่รู้จักลืม เมื่อใจเริ่มรู้ทางนี้ ความสงบจะไม่ใช่เป้าหมายที่ไกล แต่จะกลายเป็นพื้นฐานของชีวิตที่ค่อยๆมั่นคงขึ้น ลึกขึ้น และอยู่กับเราได้จริงในทุกลมหายใจ ก่อนจะจากกันในคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านค่อยๆทบทวนด้วยใจที่สงบว่า ตลอดชีวิตที่ผ่านมา เราเหนื่อยเพราะอะไร หลายครั้งไม่ใช่เพราะงานหนัก ไม่ใช่เพราะโชคไม่ดี แต่เพราะใจเราไม่รู้จักหยุด ไม่รู้จักวาง และไม่รู้จักปล่อย พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้อย่างตรงไปตรงมาว่า ทุกข์เกิดที่ใจและดับได้ที่ใจ ถ้าเราเปลี่ยนโลกไม่ได้ อย่างน้อยเรายังเปลี่ยนวิธีวางใจต่อโลกได้เสมอ เงียบเมื่อควรเงียบคือการรักษาใจไม่ให้สร้างกรรมใหม่ วางเมื่อควรวางคือการคืนใจให้ความจริงตามเหตุปัจจัย ลืมเมื่อควรลืมคือการไม่เอาอดีตมาผูกคอปัจจุบัน3ข้อนี้ไม่ต้องรอพร้อมไม่ต้องรอเก่งแต่เริ่มได้ทันทีที่เรามีสติรู้ตัวการเปลี่ยนตัวเองในทางธรรมไม่ใช่เรื่องยิ่งใหญ่ไม่ต้องทำให้ใครเห็นไม่ต้องประกาศให้ใครรู้แต่คือการค่อยๆดูแลใจในเรื่องเล็กๆทุกวันหยุดพูด1 คำหยุดคิด1 รอบวางความคาดหวังลง1 เรื่องพระพุทธเจ้าทรงสอนให้เดินทางสายกลางไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปเมื่อเราค่อยๆปรับใจให้ถูกทางชีวิตภายนอกอาจยังเหมือนเดิมแต่ภายในจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะใจจะมีที่พึ่งมีหลักและมีสติคอยนำทางขออนุโมทนาบุญและขอบคุณผู้ฟังทุกท่านอย่างจริงใจที่เสียสละเวลาอันมีค่ามาฟังคลิปนี้จนจบขอให้ธรรมะที่ได้ฟังวันนี้ไม่ผ่านหูไปเฉยๆแต่ค่อยๆซึมลงไปเป็นแสงสว่างเล็กๆในใจเพื่อเตือนให้เราเงียบให้เป็นวางให้ถูกและลืมให้ถูกทาง
ถ้าธรรมะนี้ช่วยให้ใจของท่านเบาลงได้แม้เพียงเล็กน้อย นั่นคือคุณค่าที่แท้จริงของการฟังธรรม ขอให้ทุกท่านมีกำลังใจในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเปรียบเทียบ แต่เดินไปด้วยสติและเมตตาต่อตนเอง และขอให้ความสงบที่เกิดจากธรรมค่อยๆเติบโตและอยู่กับท่านในทุกช่วงของชีวิต ขอเจริญพรทุกท่านครับ